The cross-border passenger service on the China-Laos Railway to be launched on Thursday has been regarded as a historic event which will be a significant achievement of the China-Laos cooperation under the framework of the Belt and Road Initiative. The China-Laos Railway is a docking project between the China-proposed Belt and Road Initiative and Laos' strategy to convert itself from a landlocked country to a land-linked hub. สั้นการเปิดรถไฟขามนี้เพราะมันก็เป็นรถไฟกระบวนว่ารถไฟลาวจีนเนาะก็เป็นไปตามยุทธศาสตร์ก็คือนโยบายเพื่อให้ประเทศลาวได้เป็นประเทศเชื่อมโยงเชื่อมจอดกับภาคพื้นและสากลซึ่งมันจะเป็นผลดีให้แก้การพัฒนาเศรษฐกิจสังคมโดยเฉพาะแต่ประเทศลาวก็เป็นการร่วมมือเชื่อมโยงกับบรรดาประเทศอยู่ในภาคพื้นนี้เนาะAs a major part of the Trans-Asian Railway network, the China-Laos Railway will also become a golden key for Laos to connect with China and other ASEAN members, which will positively impact the China-ASEAN Free Trade Area and the Greater Mekong Sub-region Economic Cooperation. มาเลยอย่างที่เปิดการเชื่อมจอดระหว่างรถไฟลาวจีนไปหาประเทศจีนหรือประเทศจีนมาลาวนี่ก็ถือว่าเป็นเพื่อนว่าประวัติศาสตร์แห่งการประพันธ์การทำมือเหตุให้ประชาชนลาวพอนี้อันนึงมันจะได้มีความสะดวกสบายในการไปหาสู่กันอันที่สองมากับสองประเทศนี้ประชาชนสองประเทศนี้จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมของกันและกันหลายมากขึ้นสามารถจะดูความสะดวกให้นักท่องเที่ยวบ่ว่าจะลาวและก็ตามประเทศไปประเทศจีนหลายขึ้นและนักท่องเที่ยวจีนก็จะมาประเทศลาวหลายขึ้นความจริงแล้วข้าพเจ้ามีความรู้สึกภาคภูมิใจและการเปิดรถไฟข้ามแดนระหว่างลาวจีนเวียงจันทร์คุนหมิงเนี่ยซึ่งเป็นคิดหมายประวัติศาสตร์ในการผูกพันร่วมมือซอกซาดอีกอันนึงจะเป็นความมิตรหมายที่ดีโดยเฉพาะคนลาวจะได้ข้ามไปจีนโดยผ่านรถไฟThe China-Laos Railway, which began operation in December 2021, has offered domestic passenger services while trains regularly carry freight across the Laos-China border.